ครับเป็นการฝึกกับเรือครับ39ย้ายคู่กับ35ย้ายเรือ Agility จากท่า M3 ไป M4 ครับตอนนี้กำลังเข้าไปขึ้นส่งเชือกมืดไปหน่อยนะนิ่มมากเลยครับ